ขบวนรถธรรมดาที่ 259 ครับธนบุรีน้ำตกทำขบวนโดยคุณปู่ฮะปู่ GK 4038 ครับนครปฐมเนี่ยผู้โดยสารที่นครปฐมที่หรือรองผู้โดยสารขอได้สัมภาระของท่านที่มาติดตัวมาทำช่วยเหลือสถานีคลองบางตาจุมพาหนองประดุกเป็นสถานีต่อไปครับ